สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมเราอยู่กันในแมป Anime Story 2นะครับแต่ว่าในคลิปนี้เราไม่ได้อยู่ในตัวเกมนะครับคุณผู้ชมเราอยู่กันในหน้าตารางทีลิสนั่นเองซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาจัดตารางทีลิสของอัปเดต 1.5 หรือว่าอัปเดตโจโจ้นั่นเองครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะมีตัวละครไหนที่ติดเมตาบ้างเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมใครที่มองหาร้านกดบันเดิลของแมป Anime Story 2หรือว่าจะเป็นเกมพาร์ทก็สามารถไปกดกันได้เลยที่ Bubble Shop และ Bubble Shop ไม่ได้กีบได้แค่แมปเดียวนะสามารถกีบได้ทุกแมปใน Roblox เลยอย่าลืมไปจัดกันด้วยล่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มจัดตารางทีลิสกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูในส่วนของช่องของผมก่อนเลยดีกว่าว่ามีเป็นช่องอะไรบ้างนะครับสำหรับช่องแรกนะครับก็จะเป็นช่องตัวละครดาเมจนะครับสำหรับตัวละครดาเมจนะครับคุณผู้ชมก็จะอยู่ที่ช่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับช่องต่อมาจะเป็นช่องตัวละครแทงนะครับก็จะเป็นตัวละครแทงทั้งหมดนะครับจะอยู่ในช่องนี้นะครับคุณผู้ชมช่องต่อมาครับช่องตัวละครซับพอร์ตครับสำหรับตัวละครซับพอร์ตนะครับก็จะรวมอยู่ที่ช่องนี้นะครับแล้วก็ช่องต่อมาครับช่องตัวละครผู้เล่นใหม่ครับตัวละครที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับก็จะอยู่ที่ช่องนี้นะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายครับช่องนอนคังตัวละครที่ไม่ได้เอาไปใช้เลยนะครับคุณผู้ชมที่ผมไม่เคยเล่นเลยก็จะรวมอยู่ที่ช่องนี้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มจัดตารางทีลิสกันนะครับคุณผู้ชมผมก็ต้องขอบอกตรงนี้ก่อนว่าตารางทีลิสในครั้งนี้นะครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเอาตัวใหม่นะครับเข้าตารางทีลิสก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับตารางเก่าก็จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมมาเริ่มกันที่ช่องดาเมจก่อนเลยสำหรับช่องดาเมจนะครับณอัปเดตปัจจุบันในอัปเดต 1.5 นะครับคุณผู้ชมตัวละครเจ๊ไฟมีบทบาทน้อยลงมากๆครับสำหรับตัวละครเจ๊ไฟครับนี่ถูกย้ายมาอยู่ด้านหลังกัดตรงนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับตัวละครเจ๊ไฟเนี่ยเป็นทีมเมตาดอทนะครับคุณผู้ชมทำให้สถานะเผากับแบ็กเฟรมแรงขึ้นนะครับแต่ว่าในอัปเดต 1.5 เหมือนเมตาดอทนะครับมันจะเริ่มเบาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเป็นเมตาดอทผสมกับดาเมจแล้วนะครับไม่ใช่ดอทจ๋าทั้งทีมแล้วนะแล้วก็ตัวละครต่อมานะครับที่ถูกปรับนะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวละครแอตตาในอัปเดตปัจจุบันนะครับอัปเดต 1.5 มีบทบาทมากขึ้นครับมากกว่าตัวละครเจไฟนะครับผมขอขยับแอตตามาไว้ด้านหน้าเจไฟตรงนี้เลยสำหรับตัวละครแอตตาเนี่ยเวลาที่โจมตีมอนตุยนะครับคุณผู้ชมมันจะเด้งเลือดให้กับเพื่อนนะครับแล้วก็เพิ่มดาเมจตัวเองด้วยซึ่งในอัปเดตปัจจุบันอัปเดต 1.5 เนี่ยเขาเน้นให้เราลงในส่วนของตัว Infinity ครับแล้ว Infinity ยิ่งเราลงไปไกลนะครับคุณผู้ชมตัวละครแอตตานะครับเวลาเราตีมอนตายมันก็จะเด้งเลือดให้กับเพื่อนเรานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราผ่านไปเว็บหนึ่งนะครับแล้วทีมเรามีตัวเลือดลดนะครับมันจะไม่เด้งเลือดนะครับใน Infinity สำหรับตัวละครแอตตาตัวเนี้ยเวลาตีแล้วมันตุยนะครับคุณผู้ชมมันก็จะเด้งเลือดให้กับเพื่อนเราก็สามารถเอาตัวละครแอตตาเนี่ยไปเด้งเลือดให้กับเพื่อนใน Infinity ได้นะครับในอัปเดตนี้นะครับ Infinity ก็สำคัญมากๆนะครับคุณผู้ชมตัวละครแอตตาเลยกลับขึ้นมามีบทบาทอยู่ที่ตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมมากันที่ตัวละครต่อมาเลยครับสำหรับอีกหนึ่งตัวละครนะครับคุณผู้ชมที่สามารถโจมตีมอนแล้วถ้ามอนตุยนะครับก็สามารถเด้งเลือดได้นั่นก็คือยูโน่ตัวนี้เลยครับสำหรับตัวละครยูโน่นะครับเอาไปเล่นคู่กับแอตตาได้เลยแอตตาตี3เป้านะครับยูโน่ตี2เป้าก็คือเคลียร์ทั้งเวฟนะครับเพราะว่ามอนแต่ละเวฟมันมี5ตัวนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่มี2ตัวนี้ก็สามารถเอาไปลง Infinity ได้นะครับคุณผู้ชมมากันที่ตัวละครต่อมาเลยครับสำหรับดีออครับตัวละครดีออเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆในโหมด Infinity ซึ่งในอัปเดต 1.5 นะครับตัวนี้ก็มีบทบาทมากๆเพราะว่าอัปเดต 1.5 ทรัพยากรหลักๆก็จะสามารถหาได้จาก Infinity นะครับสำหรับตัวละครดีออตัวนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่ตี5เป้าแล้วแอนิเมชันไวนะครับทำให้เคลียร์เวฟได้ไวมากๆนะครับสำหรับตัวละครนี้ผมก็ให้ด้านหน้าเจไฟตรงนี้เลยเพราะว่ามันมีบทบาทมากกว่าเจไฟในอัปเดตปัจจุบันจริงๆนะครับสำหรับตัวละครนี้มากันต่อที่ตัวละครลิมูรูครับสำหรับตัวละครลิมูรูตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีนะครับคุณผู้ชมใครที่เล่นแพทก่อนอันนี้ทันก็สามารถเอาไปเล่นคู่กับดีออได้นะครับเพราะว่าตัวละครนี้มีบัฟธาตุน้ำถึง 50% เลยครับคุณผู้ชมเอาตัวละครนี้ไปเล่นคู่กันนะครับในโหมด Infinity ผมบอกเลยว่าดีมากๆแต่จริงๆ2ตัวเนี้ยมันดีกว่า2ตัวด้านหน้านะครับแต่ที่มันมาอยู่ด้านหลังยูโน่กับแอตตานะครับเพราะว่าตัวละครลิมูรุมันไม่สามารถหาได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มี2ตัวเนี้ยมันจะขยับขึ้นมาตรงนี้ครับคุณผู้ชมแต่ว่า2ตัวนี้นะครับจะมีบางคนนะครับที่ไม่มีตัวละครลิมูรุผมเลยให้ไว้ที่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีริมูรุคู่กับดีออจะอยู่ด้านหน้า2ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมจริงๆเมตาเนี้ยคือเขาเน้นให้เราลง Infinity นะครับมันก็จะมีแต่ตัวละครที่เอาไว้ลง Infinity นะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการลง Portal นะครับตัวละครมดก็กลับมาเก่งในโหมด Portal ครับก็ถูกขยับขึ้นมาตรงนี้นะครับคุณผู้ชม
รวมถึงตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยู่อันดับบ๊วยมายาวนานนะครับคุณผู้ชมสำหรับเทนเงินตัวนี้นะครับก็กลับมาติดเมตาทาวเวอร์นะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวละครเทนเงินตัวนี้เป็นตัวที่ตี5เป้าแล้วก็มีโอกาสตีเบิ้ลแต่ว่าจะลดเลือดตัวเองนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับก็กลับมาเก่งในทาวเวอร์อยู่ดีๆก็กลับมาเก่งนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากทาวเวอร์ได้มีการรีเวิร์กใหม่เปลี่ยนมอนใหม่นะครับแต่ตัวนี้ดันเก่งนะครับคุณผู้ชมนี่ตัวเทนเงินก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับผมขอให้ความสำคัญของเทนเงินนะครับอยู่ด้านหน้ามดตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมแล้วก็สำหรับตัวละครด้านหลังนะครับคุณผู้ชมตัวละครเจ๊ไฟจริงๆคือมันสามารถเล่นได้อยู่แต่ในอัปเดต 1.5 นะครับไม่ได้เก่งโดดเด่นขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมรวมถึงไอเซนด้วยเป็นตัวที่เล่นได้อยู่นะครับในอัปเดต 1.5 แต่ก็ยังติดเมตาทาวเวอร์อยู่นะครับสำหรับตัวละครนี้แล้วก็รวมถึงตัวละครกีปีดนะครับ กีปีก็พอเล่นได้ครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าจะเล่นจริงๆนะครับเล่นตัวพวกด้านหน้าจะดีกว่านะครับสำหรับตัวละครนี้แล้วก็คอนลาดครับตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่สุ่มธาตุนะครับไม่ได้เก่งเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามันสุ่มธาตุไม่ตรงตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็สำหรับตัวละครนี้ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือเจ้ากัตสำหรับตัวละครกัตนะครับเป็นตัวละครที่ติดเมตาทาวเวอร์ครับด้วยพาสซีฟของมันนะครับด้วยตัวละครนี้มันตี5เป้าและมีดาเมจเลือดไหลครับคุณผู้ชม แล้วเลือดไหลของมันเนี่ยจากที่ผมไปลองเล่นในทาวเวอร์นะมันไม่ต้องพึ่งเจ๊ไฟมันก็สามารถเก่งได้ด้วยตัวเองได้ครับเพราะว่าตัวละครนี้นะครับมันมีหลบการโจมตีครั้งแรกและสวนกลับนี่แหละคุณผู้ชมถึงมันจะ1ครั้งแต่มันก็มีผลมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วตัวละครนี้สามารถเอาไปลงพอร์ทัลก็ได้อินฟินิตี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นบอสลับก็ได้เหมือนกันครับคุณผู้ชม มันไปได้ทุกที่เลยครับสำหรับในอัปเดต 1.5 ตัวละครกัตตัวนี้นะฮะก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับช่องดาเมจนะครับก็จะอัปเดตล่าสุดเป็นตามนี้เลยถ้าเกิดว่าอัปเดตต่อไปนะครับเป็นเมตาดอทนะครับคุณผู้ชมตัวละครเจไฟอาจจะกลับมาด้านหน้านะครับเพราะว่าเมตาแต่ละเมตามันจะไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ช่องแทงเลยสำหรับช่องแทงนะครับผมยังให้ไว้ที่เหมือนเดิมนะครับตัวละครยามิยังคงเป็นตัวละครที่แทงได้ดีที่สุดในเกมนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของตัวละครอิเดจิเมเด o ดัสแล้วก็ไททันนะครับก็สามารถเล่นได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการตัวละครที่มันแทงได้ดีจริงๆผมมองว่ายามิยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับสำหรับสายแทงนะครับมาต่อกันที่ช่องซัพพอร์ตเลยสำหรับช่องซัพพอร์ตตรงนี้มีการปรับเปลี่ยนครับคุณผู้ชมเพราะว่ามีเมตามาใหม่ครับสำหรับตัวละครที่ยังคงเป็นอันดับหนึ่งสำหรับผมนะครับก็ยังคงเป็นจูเลียตครับ เป็นตัวที่ตีแล้วติดสถานะแข่งนะครับทั้งทีมแล้วเวลาสถานะแข่งเนี่ยมันหายนะครับมันทำดาเมจด้วยครับคุณผู้ชมตัวนี้คือดีมากๆครับตี5เป้าแล้วคือมีดาเมจด้วยนะครับสำหรับตัวละครจูเลียตนะครับแล้วก็ต่อมาเลยครับผมขอพูดถึงตัวนี้นะครับนั่นก็คือเบียคุยะสำหรับตัวละครเบียคุยะเนี่ยเป็นตัวละครที่บัฟธาตุแสงนะครับซึ่งในอัปเดตนี้ก็มีตัวละครธาตุแสงเข้ามาครับคุณผู้ชมตัวละครเบียคุยะเลยกลับมามีบทบาทเด่นนะครับ ตัวละครเบียคุยะนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งในอัปเดตนี้เลยเพราะว่ามันบัฟธาตุแสงได้เยอะมากๆครับนี่ผมขอไว้ที่ตรงนี้เลยจริงๆเบียคุยะถ้าเกิดว่าเทียบกับโกโจนะผมรู้สึกว่า2ตัวเนี้ยมันเล่นได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาโอเวอร์ออลจริงนะครับคุณผู้ชมจริงๆตัวเนี้ยผมอยากให้มันคู่กันเลยนะเอาโอเวอร์ออลจริงตัวละครโกโจมันดีกว่านะครับเพราะว่ามันบัฟดาเมจดอทตัวละครเบียคุยะบัฟแค่ธาตุแสงแต่โกโจบัฟดาเมจดอทไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนก็ตามนะครับเช่นกัตเนี่ย ไร้ธาตุนะครับก็มีดาเมจดอทตัวนี้ก็บัฟได้นะครับเช่นตัวละครริมารุมีแบ็กเฟรมนะครับตัวนี้ก็บัฟได้ตัวนี้ธาตุไฟมีสถานะไฟตัวนี้ก็บัฟได้มันโอเวอร์ออลกว่านะครับสำหรับตัวละครโกโจนะครับแล้วก็ทัตสึมากิตัวละครทัตสึมากิเนี่ยก็เป็นตัวละครที่บัฟธาตุพืชนะครับในอัปเดตนี้ก็มีตัวละครธาตุพืชมาใหม่ผมมองว่าตัวละครทัตสึมากิได้เล่นมากกว่าฟรีเลนครับส่วนกรีปีสตัวนี้นะครับผมขอให้ไว้ที่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เป็นตัวละครทางเลือกนะครับจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตัวละครด้านหลังที่เหลือนะครับผมขอปรับบันนะครับบันผมก็มองว่าได้ใช้มากกว่าฟิเลนนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าจะเล่นฟิเลนนะครับเอาตัวละครบันที่เป็นตัวซับปิดดาเมจนะครับไปเล่นน่าจะดูดีกว่าฟิเลนนะครับคุณผู้ชมสำหรับช่องซัพพอร์ตของผมก็จะมีประมาณนี้จากที่ผมได้ลองเล่นนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมต่อมาเลยสำหรับช่องผู้เล่นใหม่นะครับ ช่องผู้เล่นใหม่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมตัวละครโบลี่นะครับบทบาทน้อยลงนะครับเพราะว่าในอัปเดตก่อนเนี่ยที่ตัวละครเนี้ยมันขึ้นมาเป็นเมตาอันดับหนึ่งของผู้เล่นใหม่นะครับเพราะว่ามันมีด่านสลามนะครับคุณผู้ชมแต่ในอัปเดต 1.5 นะครับด่านสลามได้หายไปแล้วครับคุณผู้ชมแต่ตัวละครนี้
ผมก็ยังมองว่าเป็นตัวละครที่ดีอยู่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะครับถ้าเกิดว่าจะให้ตัวละครเนี้ยมันเก่งจริงๆนะครับมันต้องมีทัสึมากิช่วยบัฟดาเมจนะครับเนื่องจากตัวละครนี้นะครับมันไม่ได้มีบทบาทเด่นในอัปเดตนี้นะครับผมเลยมองว่าในอัปเดตนี้เอ็ดคานอนะครับดูดีกว่าสำหรับตัวละครเอ็ดคานอนะครับเป็นตัวละครที่สามารถโซโล่บอสได้หลายตัวเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าปั้นสุดนะครับสแตททริปเปิลเอสแบบเลขสุดๆผมว่าสามารถโซโล่บอสได้ทุกตัวนะครับแล้วก็อย่าลืมบัฟ0.1 ให้กับตัวละครเอ็ดคานอตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับตัวละครต่อมาครับอิจิโกะตัวนี้นะครับผมก็มองว่าในอัปเดตนี้โดดเด่นกว่าโบลี่เหมือนกันครับตัวละครโบลี่อาจจะกลับมาเมื่อมีดันที่มันเป็นธาตุน้ำมานะครับเพราะว่าถ้ามันมีดันธาตุน้ำนะครับตัวละครโบลี่มันจะตีแรงขึ้นเป็น2เท่าเลยนะครับคุณผู้ชม มาต่อที่เทพบิลเลยครับสำหรับตัวละครเทพบิลนะครับผมก็ให้ขึ้นมาด้านหน้าโบลี่ตรงนี้รวมถึงตัวละครเจนอสด้วยครับคุณผู้ชมแล้วก็มาต่อที่อีกิทเลยสำหรับตัวละครอีกิทตัวนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่หลายคนนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วเอาไปใช้เพื่อเล่นสตอรี่นะครับมันจะมีสตอรี่อยู่ด่านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคือด่าน10-3ที่มันมีเจนอสนะครับแล้วหลายคนก็ได้บอกผมว่าใช้ตัวละครเนี้ยสามารถเอาไปเคลียร์สตอรี่ได้นะแล้วก็ตัวละครเนี้ยในช่วงแรกที่ผมเล่นนะครับ ผมก็ไปเคลียร์สตอรี่มันก็เคลียร์สตอรี่ได้ดีจริงๆนะครับคุณผู้ชมมีตีไหลแล้วตัวละครนี้ก็ถึกในระดับหนึ่งด้วยนะครับผมก็ขอให้เวทนาโบลี่ตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้สำหรับช่องผู้เล่นใหม่นะครับต่อมาเป็นช่องนอนคังช่องนอนคังก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับคุณผู้ชมตัวละครพวกนี้ก็ยังนอนคังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาถึงตัวละครของอัปเดตใหม่แล้วนะครับคุณผู้ชมในอัปเดตนี้ก็มีถึง10ตัวละครด้วยกันนะครับเป็นอัปเดตของ 1.5 อัปเดตโจโจ้นะครับ ตัวทั้งหมดก็จะมาจากโจโจ้หมดเลยนะครับ8ตัวมี2ตัวนี้เป็นตัวมีมครับมาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับเป็นตัวแรตัวนี้ไม่สามารถ EVO ได้ครับถ้าเป็นระดับ Shiny EVO ไม่ได้ต้องเป็นระดับธรรมดาถึงจะ EVO ได้ซึ่งตัวนี้ EVO ไปนะครับมันก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้แหละคุณผู้ชมตัวเขียวๆนี้เลยแต่มันจะเป็นกรอบลุงนะครับแล้วความสามารถก็แบบเดียวกันด้วยแต่นี้ผมเอาตัวกรอบฟ้ามานะครับคุณผู้ชมเป็นช่องนอนคังตรงนี้เลยตัวละครต่อมาครับตัวนี้ เป็นตัวบัฟธาตุสปาร์คหรือว่าธาตุสายฟ้านั่นเองตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่บัฟธาตุสายฟ้าตัวแรกนะครับมันจะฟีลคล้ายๆกับทัตสึมากิเลยครับคุณผู้ชมทัตสึมากิบัฟธาตุพืชนะครับบัฟให้กับโบลี่30%ตัวละครนี้บัฟ50%ให้กับธาตุสายฟ้านะครับถือว่าเป็นตัวที่ดูดีเลยอาจจะต้องรอตัวธาตุสายฟ้าในอนาคตนะครับแล้วเอาตัวนี้ไปเสริมตัวนี้อาจจะมีบทบาทมากขึ้นกว่านี้นะครับคุณผู้ชมมากันที่ตัวละครต่อมาเลยครับสำหรับตัวละครนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่ มีแมคานิกใหม่นะครับคุณผู้ชมก็คือลดแม็ก HP นะครับส่วนตัวผมมองว่าตัวละครนี้นะครับมันเป็นตัวละครสายซัพพอร์ตนะครับคุณผู้ชมก็คือลดเลือดนะครับผมขอให้ตัวละครนี้นะครับไว้ที่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมคือมันก็ดาเมจแรงนะครับแต่มันไม่ถึงขั้นแรงที่มันจะเป็นดาเมจซับได้แบบบันจริงๆนะครับสำหรับตัวละครนี้คือมันจะดาเมจไปลดเลือดนะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวละครนี้จริงๆอ่ะ คือผมอยากให้มันดาเมจแรงกว่านี้นะให้มันแบบลดเลือดแบบเยอะๆไปเลยนะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากแต่ว่าดาเมจมันน้อยไปหน่อยนะครับอันนี้แหละที่น่าเสียดายนะครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ตัวละครต่อมาเลยครับสำหรับตัวละครนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่บัฟให้กับพวกโจโจ้นะครับบัฟให้กับตัวนี้แล้วก็พวกตัวตรงนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวละครนี้ผมขอให้ไว้ตรงนี้นะครับนี่เลยซึ่งตัวละครนี้คือมันบัฟได้แค่พวกโจโจ้นะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับด้านหน้านะ ด้านหน้ามันดูหลากหลายกว่านะครับแต่ถ้าเทียบกับทัตสึมากิในอัปเดตนี้นะครับมันมีตัวพืชเมตาอยู่นะครับแต่ว่ามันมีแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ตัวบันมันสามารถปิดดาเมจได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าโดยรวมนะครับผมมองว่าตัวนี้ดูดีกว่าบันด้วยนะครับสำหรับตัวละครนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะบัฟหลากหลายแต่ก็บัฟได้แบบจำกัดนะครับเพราะว่าบัฟได้แค่พวกโจโจ้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ตัวละคร Wonder of You นะครับ ตัวละคร Wonder of You ตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวแทงครับเมื่อเห็นเพื่อนตุยจะสามารถเรียกร่างโคลนได้ครับคุณผู้ชมเป็นตัวละครที่มีดาเมจในระดับหนึ่งแล้วก็สามารถช่วยในการแทงได้นะครับคุณผู้ชมตัวนี้ก็จะถูกจัดในหมวดหมู่แทงอยู่ตรงนี้นะครับผมให้ด้านหลังยามิก็ยังคงเป็นแทงโนหนึ่งเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ตัวละครต่อมาเลยครับสำหรับคีระตัวนี้นะครับส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นตัวดาเมจนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอามาไปเล่นซัพพอร์ตก็สามารถเล่นได้ครับคุณผู้ชมแต่ส่วนใหญ่นะครับที่เอาไปเล่นผมมองว่าหลายคนน่าจะไปเล่นซัพพอร์ตมากกว่าเพื่อเรียกใช้ในส่วนของตัวพาสซีฟที่มันลบพาสซีฟนะครับคุณผู้ชม
แล้วมันก็มีแท้งด้วยสามารถลบพาสซีฟได้แล้วก็มีแท้งแต่จริงๆจะเอาไปเล่นดาเมจก็ได้นะครับแต่2พาสซีฟที่มันโดดเด่นเลยก็คือเวลามันเลือกต่ำถึงตามที่มันกำหนดเนี่ยมันจะไม่โดนดาเมจนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีลบพาสซีฟตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวซัพพอร์ตมากกว่าดาเมจนะครับผมให้อันดับ2ตรงนี้เลยครับคือตัวเนี้ยดาเมจแรงนะครับคุณผู้ชมแต่พาสซีฟมันออกไปทางแนวซัพพอร์ตมากกว่านะครับคุณผู้ชมมาที่ตัวต่อมาครับตัวเมนหลักนะครับของอัปเดตนี้นะครับก็เหลือ4ตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมมาที่ตัวแรกเลยสำหรับ DO นะครับ DO ร่างเสื้อเหลืองผมขอเรียกว่าร่างเสื้อเหลืองนะครับ DO ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่โจมตี5เป้าหมายมีหยุดเวลาด้วยครับคุณผู้ชมแล้วคือเมื่อหยุดเวลานะครับตัวละครนี้จะได้ตีฟรีด้วยนะครับเป็นตัวละครที่ดูดีเลยแล้วมีเพิ่มคลิเรทกับคลิแดมให้กับตัวเองด้วยตัวละครนี้ดาเมจแรงมากๆครับเหมาะกับการเล่นโหมด Infinity มากๆครับคุณผู้ชมผมขอให้ไว้ด้านหน้าแอตตาตรงนี้เลยแต่ที่ตัวละครเนี้ยมันยังด้อยกว่ากัดนะครับเพราะว่ากัดมีหลบ1ครั้งครับคือไอ้หลบ1ครั้งของกัดเนี่ยมันเก่งมากๆครับคุณผู้ชมตัวนี้คือถ้าโดนดาเมจแรงๆทีเดียวคือหายไปเลยแต่กัดโดนดาเมจแรงๆนะครับยังไม่หายนะครับคุณผู้ชมมันยังสามารถสวนกลับใส่ศัตรูได้ด้วยแล้วก็ออกไปตีสวนได้ด้วยเพราะว่ามันมีการ1ครั้งนี่แหละคุณผู้ชมมาที่ตัวละครต่อมาครับสำหรับ DO ร่างแดง DO ร่างแดงนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดูคลิปในช่องผมแล้วนะก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าตัวละครนี้มันเก่งแค่ไหนนะครับตัวละครนี้เป็นตัวที่สามารถโซโล่บอสได้ทุกตัวในเกมครับคุณผู้ชมคำนี้ไม่เกินจริงครับเพราะว่าตัวละครนี้ณตอนนี้มันเก่งจริงๆมันเก่งมากๆนะครับแต่สำหรับตัวละครนี้ผมขอให้ไว้ด้านหลัง DO ร่างทองนะครับถ้าเกิดเทียบความโอเวอร์ออลนะครับตัวละคร DO มันตี5เป้านะครับแล้วก็ในด่านสตอรี่นะครับในทาวเวอร์นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ใน Infinity ตัวละครนี้มันไปได้หมดเลยรวมถึง Challenge ด้วยนะครับแต่ว่าตัวละคร DO ร่างแดงตัวนี้ที่มันโดดเด่นจริงๆนะครับคือมันโดดเด่นด่านที่มันมีมอนตัวเดียวหรือว่าพวกเรดหรือว่าจะเป็นบอสลับนะครับคุณผู้ชมแค่นี้นะตัวละครนี้โดดเด่นแค่2อย่างนะครับแต่ว่าตัวละครนี้ไปได้ทุกที่นะครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ตัวละครโจลูโน่ครับตัวละครโจลูโน่เป็นตัวที่มีซับเพื่อนครับคุณผู้ชมซับที่ดีมากๆนั่นก็คือการชุบเพื่อนนั่นเองสำหรับตัวละครนี้นะครับชุบเพื่อนได้ทำดาเมจก็ได้นะครับคุณผู้ชมแล้วทำดาเมจแรงด้วยส่วนตัวนะครับผมมองว่าตัวละครเนี้ยมันทำดาเมจได้ดีกว่าการซัพพอร์ตครับจริงๆมันอาจจะเป็นตัวซัพพอร์ตนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าดาเมจมันดันแรงมากๆครับคุณผู้ชมผมขอให้ตัวละครนี้ไว้ด้านหลัง DO ร่างแดงที่ตรงนี้เลยครับสำหรับตัวละครโจโรโน่นะครับตัวนี้คือเห็นมันซับเพื่อนได้นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปปั้นมันดีมันแรงมากๆครับผมได้ลองแล้วนะครับคุณผู้ชมแรงแบบแรงสุดๆเลยนะครับสำหรับโจโรโน่นะครับแต่ก็ยังแรงไม่เท่าสปีดวากอนครับสปีดวากอนเป็นตัวละครที่ดาเมจเบสของมันนะครับเยอะที่สุดในเกมนะครับแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปจัดเทียร์ให้กับสปีดวากอนนะครับคุณผู้ชมผมขอบอกตรงนี้ก่อนนะสำหรับใครที่มีสปีดวากอนร่างมิติกนะครับสปีดวากอนร่างมิติกจะไม่ถูกจัดอยู่ในเทียร์ลิสต์ครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมผมขอนับเป็นร่างเมจเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นร่างมิติกนะครับคุณผู้ชมร่างมิติกแบบธรรมดานะผมให้ตัวละครสปีดวากอนนะครับไว้ด้านหลังโกโจตรงนี้นะครับคุณผู้ชมไว้ด้านหลังโกโจแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครร่างเมจนะครับแล้วถ้าเป็นชายนี่ด้วยผมบอกเลยว่าตัวละครนี้แรงมากๆแล้วมีบัฟไลท์ธาตุให้ตัวเองไปในตัวด้วยก็คือแค่ใส่ตัวมันอะมันก็ดาเมจแรงขึ้นแล้ว 30%ครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีบัฟไลท์ธาตุนะครับแล้วตัวละครเนี้ยดาเมจหลักแสนนะครับคุณผู้ชมตัวเลขของมันหลักแสนเลยแล้วถ้าเกิดว่ามันติดคลิมันยิ่งแรงขึ้นอีกครับสำหรับตัวละครนี้นะครับผมมองว่ามันดาเมจแรงกว่าโจลูโน่ก็จริงแต่ว่าถ้าเทียบประสิทธิภาพการใช้งานนะครับผมให้โจลูโน่โดดเด่นกว่านะครับคุณผู้ชมสปีดวากอนผมให้ไว้ที่ตรงนี้นะครับก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับตารางเทยร์ลิสต์ของผมนะครับผมขอย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าตารางเทยร์ลิสต์ในครั้งนี้นะครับก็เป็นเทยร์ลิสต์ของอัปเดต 1.5 นะครับในอัปเดต 2 อัปเดต 3 อัปเดต 4 อัปเดตด้านหน้านะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตัวที่มันอยู่ในท้ายอาจจะกลับขึ้นไปอยู่ด้านหน้านะครับอันนี้ผมอิงจากคอนเทนต์ปัจจุบันนะครับในคอนเทนต์ปัจจุบันนะครับมันก็จะเน้นในการลงบอสลับพอร์ทัลแล้วก็อินฟินิตี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นตามนี้นะครับสำหรับตารางเทียร์ลิสต์นะฮะคุณผู้ชมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับตารางเทียร์ลิสต์ในครั้งนี้ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อแชร์ความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมกันคนละทีด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ